สวัสดีครับผมแอดมินบิ๊กจาก Running Profile หลังจากห่างหายจากการรีวิวกันไปอยู่นานวันนี้ทางเรากลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับกับการรีวิวรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ซึ่งจะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและเหมาะกับการใช้งานด้านไหนนั้นเชิญติดตามรับชมได้เลยครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางแบรนด์ La Sportiva Thailand ที่ส่งรองเท้าวิ่งเทรลคู่นี้มาให้ทางเราทดสอบกันนะครับมาเริ่มกันจากข้อมูลที่ควรรู้และประวัติของรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa กันก่อนนะครับรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa เป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 ในฐานะของรองเท้าวิ่งเทรลสำหรับแข่งขันในระยะทางไกลที่สามารถใช้งานได้ในทุกระยะไม่ว่าจะเป็นระยะทาง100กิโล100ไมล์หรือ170กิโลรวมถึงระยะทางที่ไกลกว่านั้นก็มีนักแข่งเลือกที่จะหยิบรองเท้าคู่นี้ลงสนามแข่งอยู่เป็นประจำนะครับโดย La Sportiva รุ่น Akasa จะมีจุดเด่นในด้านของการออกแบบที่นำเอาเทคโนโลยี Stability Control ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแผ่นพลาสติก TPU แข็ง2ชิ้นที่จะวางประกบอยู่บริเวณพื้นชั้นกลางและโอบขึ้นมาบริเวณกลางเท้าทั้ง2ด้านเพื่อช่วยป้องกันการบิดตัวของพื้นชั้นกลางและช่วยทำให้รองเท้ากระชับเข้ารูปกับเท้าได้ดีกว่าเดิมซึ่งแผ่นพลาสติกแข็งแบบนี้เราจะสามารถพบเห็นได้ในรองเท้าเดินป่าเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเคยมีการทดสอบออกมาแล้วว่าแผ่นพลาสติกแข็งเหล่านี้จะคอยช่วยพยุงให้ส้นเท้าและข้อเท้าอยู่ในแนวระนาบที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลาไม่มีอาการพลิกหรือบิดตัวไปมานะครับทำให้สามารถป้องกันอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบริเวณข้อเท้าได้รวมทั้งช่วยลดความล้าของข้อเท้าในการวิ่งหรือเดินในระยะทางไกลนะครับซึ่งเทคโนโลยี Stability Control ตัวนี้เคยถูกนำมาใช้แล้วครั้งแรกในปี 2014 กับรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Bushido ซึ่งเป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่งเทรลที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคู่หนึ่งของแบรนด์ La Sportiva เลยนะครับนี่จึงไม่แปลกว่าทำไมในปี 2016 รองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa จึงได้รับรางวัลรองเท้าวิ่งที่โดนใจบก.หรือ Editor Choice จากนิตยสาร Trail Runner Magazine นะครับและรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ยังเป็นรองเท้าที่ตั้งแต่รุ่นแรกในปี 2016 จนถึงปี 2020 หรือนับเป็นเวลากว่า 5 ปีก็ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือออกรุ่นที่ 2 ออกมาแต่กลับมีนักแข่งจากทั่วโลกไว้วางใจและนำไปใช้แข่งขันจนถึงปัจจุบันนะครับอย่างไรก็ตามในเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมาทางแบรนด์ La Sportiva ได้ทำการเปิดตัวรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa รุ่นที่ 2 ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วและจะมีแผนวางจำหน่ายในปีหน้านี้นะครับซึ่งในรุ่นที่ 2 นี้จะมีการปรับปรุงในส่วนของหน้าผ้าเล็กน้อยและเปลี่ยนตัวรองบุพื้นหรือ Stobble จากเดิมที่ใช้เป็นวัสดุ Open Cell PU ในรุ่นที่ 2 จะถูกเปลี่ยนเป็นวัสดุ EVA แทนแต่ในรุ่นที่ 2 นี้ยังคงใช้พื้นชั้นกลางและดอกยางที่เหมือนกับในรุ่นแรกนะครับอย่างไรก็ตามรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa รุ่นแรกที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจและมีนักแข่งจากทีม La Sportiva จำนวนไม่น้อยเลือกที่จะใช้รองเท้ารุ่นนี้ลงแข่งขันในปี 2021 นี้นะครับโดยหนึ่งในนั้นก็คือแอนตัน คูบิก้าหรือนักวิ่งเทรลชาวอเมริกันเจ้าของแชมป์2สมัยของสนามแข่ง Redville Trail 100 ในปี 2006 และปี 2007 ซึ่งเป็นการแข่งขันระยะทางไกล 100 ไมล์หรือประมาณ 160 กิโลที่จัดขึ้นณเมือง Redville รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยแอนตัน คูบิก้าในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาซึ่งหากท่านใดติดตามผลงานของเขามาโดยตลอดจะทราบเป็นอย่างดีว่าเขาได้ห่างหายจากการลงแข่งขันวิ่งในระยะทางไกลไปอยู่นานโดยในครั้งสุดท้ายที่เขาลงแข่งขันวิ่งในระยะทางไกลคือในปี 2015 หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บต่างๆมากมายอย่างอาการหน้าแข้งร้าวอาการต้นขาด้านข้างอักเสบหรือ IT band และล่าสุดก็คืออาการเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับทำให้เขาหันไปปั่นจักรยานอยู่พักใหญ่จนกระทั่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเขาในวัย 38 ปีกลับมาลงแข่งขันสนามแข่ง Redville Trail 100 อีกครั้งโดยสวมใส่รองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa รุ่นแรกนี้นะครับและการกลับมาครั้งนี้ของเขาสามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 ด้วยเวลา 17 ชั่วโมง 7 นาที 55 วินาทีซึ่งใช้เวลามากกว่าสถิติเดิมของเขาในวัยหนุ่มเมื่อ 15 ปีก่อนไปเพียง 6 นาทีเท่านั้น
ซึ่งนอกจากแอนตันคูบิก้าที่ไว้ใจลาสปาติวารุ่นอาคาสะรุ่นแรกยังมีนักวิ่งหญิงแกร่งชาวสวีเดนวัย 40 ปีอย่างมิมิคอตกาที่เลือกใช้รองเท้าวิ่งเทรลรุ่นนี้ลงสนามแข่งลาสปาติวาราวาเรโดอันตราเทรลซึ่งเป็นสนามแข่งระยะทางไกล 120 กิโลเมตรที่จัดขึ้นณเทือกเขาโดโลไมต์ของประเทศอิตาลีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเธอสามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 ของฝ่ายหญิงนะครับนอกจากนี้ความนิยมของลาสปาติวารุ่นอาคาสะยังไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เฉพาะในวงการวิ่งเทรลเท่านั้นแต่ยังมีนักเดินป่าจำนวนไม่น้อยที่เลือกใช้รองเท้ารุ่นนี้แทนที่รองเท้าเดินป่าที่มีน้ำหนักมากแบบในอดีตด้วยนะครับและหลังจากทราบประวัติและความนิยมของลาสปาติวารุ่นอาคาสะกันไปแล้วเรามาต่อกันที่ในส่วนของข้อมูลจำเพาะกันนะครับลาสปาติวารุ่นอาคาสะมีดรอปอยู่ที่ 6 มิลโดยมีปลายเท้าสูง 20 มิลและส้นเท้าสูง 26 มิลนะครับและในไซส์ 45 EU จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 353 กรัมซึ่งในไซส์ 45 EU จะมีขนาดความยาวของรองเท้าที่เท่ากับไซส์ 10.5 US ของแบรนด์ Hoka One One นะครับโดยขั้นตอนการเลือกไซส์รองเท้าอย่างละเอียดผมจะวางไว้ให้ด้านล่างบริเวณคำอธิบายนะครับและในส่วนของราคาตั้งในประเทศไทยจะอยู่ที่ 5,450 บาทมาในส่วนของการรีวิวและความรู้สึกหลังสวมใส่ลาสปาติวารุ่นอาคาสะกันบ้างนะครับโดยมาเริ่มจากในส่วนของหน้าผ้าหรือ upper กันก่อนหน้าผ้าของลาสปาติวารุ่นอาคาสะจะใช้หน้าผ้า Air Mesh ที่สามารถระบายอากาศและน้ำได้เป็นอย่างดีโดยทางแบรนด์ลาสปาติวาจะมีการออกแบบเน้นให้หน้าผ้ามีความทนทานและสามารถปกป้องเท้าได้ดีเป็นพิเศษเนื่องจากในการวิ่งในระยะทางไกลเรามีโอกาสที่จะได้รับอันตรายจากหินหรือกิ่งไม้ที่คมๆอยู่ตลอดเวลานะครับโดยหน้าผ้าของลาสปาติวารุ่นอาคาสะจะมีการสกรีนยาง PU รอบตัวรองเท้าและพาดยาวลงมาถึงบริเวณพื้นชั้นกลางรวมทั้งภายในจะมีการสกรีนเส้นยางบริเวณกลางเท้าซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Stability Control ที่ช่วยเพิ่มความกระชับบริเวณกลางเท้ามากยิ่งขึ้นทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกเหมือนกับว่ารองเท้าได้เป็นส่วนเดียวกับเท้านะครับและบริเวณหน้าเท้าจะมีการสกรีนเส้นยางที่ถูกเรียกว่าเทคโนโลยี Dynamic Protection ซึ่งช่วยปกป้องหน้าเท้าและนิ้วเท้าควบคู่ไปกับโทบัมเปอร์หรือโทแคปแบบแข็งนะครับซึ่งอีกวัตถุประสงค์หนึ่งของเทคโนโลยี Dynamic Protection คือการช่วยทำให้หน้าผ้าอยู่ทรงและไม่ยืดหรือย้วยเมื่อถูกใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานและในส่วนของฮิลเคาน์เตอร์จะเป็นฮิลเคาน์เตอร์แบบพลาสติกแข็งซึ่งจะช่วยประคองและปกป้องส้นเท้าทั้งนี้ยังมีการบุขอบโฟมบริเวณข้อเท้าแบบหนาและลิ้นแบบหนาที่ช่วยเพิ่มความกระชับและความสบายในการสวมใส่นะครับนอกจากนี้ลาสปาติวารุ่นอาคาสะยังถูกออกแบบให้เป็นหนึ่งในรองเท้าที่มีความสูงและความกว้างของหน้าเท้าที่กว้างที่สุดของแบรนด์ลาสปาติวาเนื่องจากเป็นรองเท้าสำหรับวิ่งในระยะทางไกลนะครับโดยรวมหน้าผ้าของลาสปาติวารุ่นอาคาสะเป็นหน้าผ้าที่ระบายอากาศได้ดีปกป้องเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมและมีความกระชับเท้าไม่มีอาการส้นรูดและไม่มีปัญหาหน้าผ้ากัดเท้าหรือบิสเตอร์เลยนะครับแต่ในครั้งแรกที่สวมใส่เนื้อผ้าบริเวณนิ้วรองเท้าและขอบบริเวณส้นเท้าจะมีความสากซึ่งจะต่างจากเนื้อผ้าบริเวณปลายเท้าที่เรียบนุ่มโดยทางแบรนด์ลาสปาติวาตั้งใจให้เนื้อผ้าที่สากในบริเวณเหล่านี้สามารถจับกับถุงเท้าได้ดีขึ้นเพื่อช่วยลดอาการเท้าเลื่อนหรือไหลภายในรองเท้าเมื่อต้องวิ่งลงเขานะครับและในส่วนสุดท้ายของหน้าผ้าที่เราจะมาลงรายละเอียดกันแบบเจาะลึกนั่นก็คือการระบายน้ำนะครับซึ่งอย่างที่กล่าวไปว่ารองเท้าวิ่งเทรลลาสปาติวารุ่นอาคาสะใช้หน้าผ้า Air Mesh ที่ระบายอากาศและน้ำได้ดีแต่ตัวเนื้อผ้าของ Air Mesh ยังมีอาการอมน้ำอยู่นะครับซึ่งทำให้หลังจากลงน้ำแม้ว่าจะไม่มีอาการน้ำขังภายในรองเท้าแต่ตัวเนื้อผ้าจะอมน้ำและมีความชื้นอยู่ซึ่งทำให้รองเท้าค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากขึ้นหลังจากขึ้นจากน้ำนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยหน้าผ้าของลาสปาติวารุ่นอาคาสะหลังจากลงน้ำจะทำให้รองเท้ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็น 478 กรัมหรือคิดเป็น 35.4% นะครับซึ่งถือได้ว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ปกติของหน้าผ้าเมชประเภทนี้และเมื่อวิ่งผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งหน้าผ้าจะค่อยๆแห้งเองนะครับมาในส่วนต่อไปในส่วนของพื้นชั้นกลางหรือมิดโซลกันบ้างนะครับในส่วนของพื้นชั้นกลางของลาสปาติวารุ่นอาคาสะจะเป็นพื้นชั้นกลางแบบ Injected EVA ซึ่งเป็นการขึ้นรูปวัสดุ EVA ด้วยการฉีดโดยวิธีการทำแบบนี้จะทำให้พื้นชั้นกลางมีมวลของวัสดุ EVA ที่มากเป็นพิเศษส่งผลให้พื้นโฟมสามารถรับแรงกระแทกได้ดีและคืนตัวได้เร็วไม่เกิดอาการยวบเมื่อยุบตัวจากการวิ่งนะครับ
ซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของขั้นตอนการผลิตแบบ Injected EVA นั่นก็คือเมื่อใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานโฟมจะไม่เสียรูปและไม่เกิดรอยยับได้ง่ายนะครับซึ่งต่างจากขั้นตอนการผลิตแบบ Compression Mold EVA ที่โฟมจะหมดสภาพในการใช้งานหรือไม่สามารถรับแรงกระแทกได้ดีอีกต่อไปแต่การผลิตแบบ Injected EVA ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของรองเท้านั่นเองนะครับและอย่างที่ทุกท่านได้เห็นพื้นชั้นกลางของรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa จะถูกแบ่งออกเป็น2สีโดยโฟมทั้ง2สีจะมีความหนาแน่นที่เท่ากันแต่ทางแบรนด์ La Sportiva จะมีการเจาะรูและทำเป็นช่องไว้ทั่วทั้งบริเวณส้นเท้าเพื่อช่วยทำให้ส้นเท้าสามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นและมีความนุ่มมากขึ้นนะครับและบริเวณกลางของพื้นชั้นกลางจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Stability Control หรือแผ่นพลาสติก TPU แข็ง2ชิ้นที่ทางเราได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับซึ่งจะวางประกบอยู่บริเวณพื้นชั้นกลางและอบขึ้นมาบริเวณกลางเท้าทั้ง2ด้านโดยจะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับรองเท้าและช่วยป้องกันการบิดตัวของพื้นชั้นกลางบริเวณกลางเท้าทำให้เท้าของนักวิ่งไม่ทำงานหนักจนเกินไปและไม่เกิดอาการเท้าล้าเมื่อต้องวิ่งในระยะทางไกลนะครับและในส่วนของตัวรองบุพื้นหรือ Stobble จะเป็นตัวรองบุพื้นที่ทำมาจากวัสดุ Open Cell PU ซึ่งทางแบรนด์ La Sportiva จะเรียกว่าเทคโนโลยี Cushion Platform ซึ่งมีหน้าที่ช่วยซับแรงกระแทกขนาดรองเท้านะครับและอย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิปว่า La Sportiva รุ่น Akasa รุ่นที่2ที่จะวางจำหน่ายในปีหน้านี้จะเป็นการเปลี่ยนตัวรองบุพื้นตัวนี้ไปเป็นวัสดุ EVA ที่มีความหนา3มิลแทนนะครับซึ่งอาจทำให้รองเท้าตอบสนองและส่งแรงได้ดีขึ้นเล็กน้อยแต่โดยรวมคาดว่าน่าจะไม่ต่างจากรุ่นแรกมากนักนะครับและในส่วนของแผ่นรองรองเท้าหรือ Insole จะมาพร้อมกับแผ่นรองรองเท้าของแบรนด์ Ultralight ที่มีความนุ่มและดูดซับความชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับและในส่วนสุดท้ายของพื้นชั้นกลางที่ทางเราจะมาลงรายละเอียดกันนั่นก็คือความสูงของพื้นชั้นกลางหรือ Stack Height นะครับโดยทางแบรนด์ La Sportiva กล่าวว่ารองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa มีดรอปอยู่ที่6มิลโดยมีปลายเท้าสูง20มิลและส้นเท้าสูง26มิลแต่ทางเราวัดจริงที่รวมดอกยางและแผ่นรองบุพื้นจะได้ความสูงบริเวณปลายเท้าอยู่ที่21มิลและบริเวณส้นเท้ามีความสูงอยู่ที่30มิลนะครับทำให้รองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa มีดรอปอยู่ที่9มิลซึ่งเหมาะเป็นอย่างมากในการวิ่งในระยะทางไกลนะครับโดยรวมพื้นชั้นกลางของ La Sportiva รุ่น Akasa มีความนุ่มปานกลางโดยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความเสถียรและมั่นคงของตัวรองเท้าซึ่งจะช่วยบังคับให้ข้อเท้าอยู่ในแนวระนาบที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลาทำให้ในการวิ่งในระยะทางไกลสามารถช่วยลดอาการเมื่อยเท้าและข้อเท้าได้เป็นอย่างดีรวมทั้งช่วยลดโอกาสข้อเท้าพลิกเมื่อต้องวิ่งในทางธุรกันดารอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นักวิ่งที่มีอาการเท้าล้มหรือเท้าแบนสามารถสวมใส่รองเท้าคู่นี้ได้เลยนะครับเนื่องจากแผ่นพลาสติก TPU ที่วางประกบอยู่บริเวณพื้นชั้นกลางจะคอยค้ำยันไม่ให้เท้าเกิดอาการล้มมากนักนะครับและด้วยความเสถียรที่ว่ามานี้ทำให้รองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa สามารถใช้งานในทางธุรกันดารที่มีหินก้อนลอยหรือรากไม้ได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับในส่วนของการทำความเร็วในทางดินเรียบรองเท้าสามารถคงความเร็วที่ไม่เร็วมากได้ดีไม่มีอาการสะท้านขาหรือเข่าแต่การนำไปเร่งทำความเร็วมากๆทางเรามองว่าอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากน้ำหนักของรองเท้าที่ค่อนข้างมากมาในส่วนสุดท้ายของรองเท้านั่นคือดอกยางหรือ outsole กันนะครับดอกยางของรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ใช้เป็นดอกยางลิขสิทธิ์เฉพาะที่มีชื่อว่า Friction Red ที่เป็นการนำเอาเทคโนโลยีเนื้อยางของรองเท้าปีนผามาประยุกต์ใช้โดยมีความสูงของดอกยางอยู่ที่ 4.5 มิลนะครับซึ่งดอกยาง Friction Red จะเป็นดอกยางที่มีความหนาแน่น2ส่วนโดยจะโดดเด่นในเรื่องของความสมดุลทั้งในด้านของการยึดเกาะพื้นและความทนทานในการใช้งานนะครับโดยบริเวณดอกยางสีดำจะเป็นดอกยางแบบ sticky rubber หรือดอกยางเหนียวที่สามารถเกาะพื้นผิวต่างๆได้เป็นอย่างดีต่างจากดอกยางที่เป็นสีแดงนะครับที่จะเป็นดอกยางที่เน้นไปที่ความทนทานในการใช้งานโดยเฉพาะซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณที่นักวิ่งมักจะลงเท้าอยู่เป็นประจำหรือมีการเสียดสีอยู่กับพื้นบ่อยครั้งอย่างบริเวณส้นเท้าและบริเวณปลายนิ้วเท้านะครับและตัวของดอกยางเองก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Impact Brake System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์ La Sportiva ทำร่วมกับแบรนด์ V-Balm ในการออกแบบดอกยางที่สามารถช่วยรองรับแรงกระแทกได้ซึ่งทางแบรนด์ La Sportiva กล่าวว่าเทคโนโลยี Impact Brake System สามารถช่วยลดแรงกระแทกขณะรองเท้าได้มากถึง 20% นะครับ
โดยรวมหลังจากนำไปทดสอบพบว่าดอกยาง Friction Rate ในส่วนบริเวณดอกยางสีดำสามารถยึดเกาะพื้นได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งสามารถยึดเกาะพื้นได้ดีกว่าดอกยาง V-Bar Mega Grip ที่ถือได้ว่าเป็นมาตรฐานของรองเท้าวิ่งเทรลยุคสมัยนี้เลยนะครับและในส่วนของการทดสอบการยึดเกาะพื้นบนพื้นผิวที่เปียกน้ำดอกยาง Friction Rate ก็ยังยึดเกาะพื้นได้ดีกว่าดอกยาง V-Bar Mega Grip ทำให้ทางเราสามารถจัดให้ดอกยาง Friction Rate ของรองเท้าวิ่งเทรล Ras Sportiva รุ่นอาคาสานี้อยู่ในเกณฑ์การยึดเกาะพื้นในระดับที่ดีมากหรือดีเป็นอันดับต้นๆของรองเท้าวิ่งเทรลเลยนะครับในส่วนของการใช้งานจริงดอกยางสามารถเกาะพื้นได้ดีในทุกสภาพพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดินเรียบทางหินรอยหรือรากไม้ซึ่งการใช้งานในทางดินแห้งเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับรวมทั้งดอกยางยังมีความทนทานในการใช้งานอีกด้วยนะครับแต่ไม่ถึงกับทนทานเท่าดอกยางของ V-Bar Mega Grip แต่ในเส้นทางหินตะไคร่ในแถบบริเวณน้ำตกดอกยางจะมีอาการลื่นอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของดอกยางเกือบทุกแบรนด์ที่จะไม่สามารถยึดเกาะบนทางหินตะไคร่ได้นะครับสุดท้ายที่ทางเราจะพูดถึงในส่วนของดอกยางนั่นก็คือการใช้งานบนทางโคลนนะครับซึ่งทางเราจะแยกระหว่างทางโคลนดินหนังหมูกับโคลนดินน้ำตกในป่านะครับซึ่งอย่างที่กล่าวไว้นะครับว่าดอกยางของ Ras Sportiva รุ่นอาคาสะมีความสูงของดอกยางอยู่ที่ 4.5 มิลทำให้สามารถวิ่งบนทางโคลนทั้งสองประเภทได้อย่างไม่มีปัญหาและไม่มีอาการลื่นนะครับแต่ในเรื่องของอาการติดโคลนทางเราพบว่าดอกยางจะเกิดอาการติดโคลนเฉพาะกับทางดินโคลนหนังหมูเท่านั้นนะครับซึ่งจะไม่เกิดอาการติดโคลนกับทางดินโคลนน้ำตกในป่าโดยถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางโคลนดินหนังหมูที่มีความเหนียวของเนื้อโคลนทำให้รองเท้าวิ่งเทรลส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการติดโคลนเช่นเดียวกันนะครับแต่เมื่อวิ่งผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งดินโคลนเหล่านี้จะค่อยๆหลุดออกจากพื้นไปเองนะครับมาสรุปส่งท้ายกันนะครับรองเท้าวิ่งเทรล Ras Sportiva รุ่นอาคาสะเป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการซ้อมและแข่งขันในระยะทางไกลโดยตัวรองเท้าจะมีความโดดเด่นทั้งในด้านของหน้าผ้าที่สวมใส่สบายหน้าเท้าค่อนข้างกว้างและสามารถระบายอากาศและน้ำได้เป็นอย่างดีรวมทั้งมีความทนทานในการใช้งานและสามารถปกป้องเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับและในส่วนของพื้นชั้นกลางมีความเสถียรและมั่นคงจากเทคโนโลยี Stability Control ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเด่นสำคัญในรองเท้าวิ่งเทรลรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับประกอบกับดอกยางของแบรนด์ Ras Sportiva อย่าง Friction ที่สามารถใช้งานได้ดีในทุกสถานการณ์และถือเป็นดอกยางที่มีความสามารถในการยึดเกาะพื้นที่ดีเป็นอันดับต้นๆของดอกยางที่ทางเราเคยทดสอบมาเลยก็ว่าได้นะครับทำให้รองเท้าวิ่งเทรล Ras Sportiva รุ่นอาคาสานี้มีความน่าสนใจและเหมาะกับการนำไปใช้งานในทางธุรกันดารหรือนำไปเดินป่าในระยะทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับและในส่วนของการใช้งานที่ทางเรามองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักกับรองเท้าวิ่งเทรล Ras Sportiva รุ่นอาคาสานี้นั่นก็คือการวิ่งทำความเร็วในทางดินเรียบนะครับซึ่งแม้ว่าจากที่ทางเราทดสอบมารองเท้าวิ่งเทรลคู่นี้จะสามารถทำความเร็วในทางดินเรียบออกมาได้อย่างน่าประทับใจแต่ด้วยน้ำหนักของรองเท้าที่ค่อนข้างมากทำให้ทางเรายังมองว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับการเร่งทำความเร็วแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับและสุดท้ายกับการเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่งเทรล2รุ่นเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยรุ่นแรกจะเป็น Hoka Speed Ghost 4ที่นักวิ่งเทรลชาวไทยส่วนใหญ่น่าจะมีติดบ้านกันทุกท่านและอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Hoka ตระกูล Mafateซึ่งรุ่นที่เรานำมาในวันนี้จะเป็นรุ่น Evo Mafate 2 นะครับที่มีการใช้งานที่ใกล้เคียงกับรองเท้าวิ่งเทรล Ras Sportiva รุ่นอาคาสานี้นะครับโดยมาเริ่มเปรียบเทียบจาก Hoka Speed Ghost 4 กันก่อน Hoka Speed Ghost 4 เป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ถูกออกแบบมาสำหรับซ้อมในระยะทางไกลแทนที่รองเท้าตัวแข่งอย่าง Evo Speed Ghost โดย Hoka ตระกูล Speed Ghost จะมีจุดเด่นคือความหนานุ่มของพื้นชั้นกลางที่ทำให้เหมาะกับการใช้งานบนทางดินเรียบโดยเฉพาะกับตัวแข่งอย่าง Evo Speed Ghost ที่สามารถทำความเร็วบนทางดินเรียบได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ด้วยความสูงและฐานของรองเท้าที่ค่อนข้างกว้างทำให้ในการวิ่งในทางธุรกันดารที่มีหินก้อนลอยหรือรากไม้จำนวนมากขอบที่กว้างของพื้นชั้นกลางของ Hoka Speed Ghost 4 ก็มักจะไปเกี่ยวหรือเกยกับหินเหล่านี้อยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งอาจทำให้ข้อเท้าของนักวิ่งพลิกไปตามหินได้นะครับ
และในส่วนของ Hoka Evo Mafate 2 ซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ถูกออกแบบมาสำหรับแข่งขันในระยะทางไกลบนเส้นทางที่ทุรกันดารโดยเฉพาะซึ่งพื้นชั้นกลางจะมีความนุ่มที่นุ่มกว่าและมีฐานของรองเท้าที่กว้างกว่า La Sportiva รุ่น Akasa อยู่เพียงเล็กน้อยนะครับทำให้ Hoka Evo Mafate สามารถใช้งานได้ทั้งบนเส้นทางทุรกันดารและทางดินเรียบได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งในด้านของน้ำหนักของรองเท้าที่เบากว่าค่อนข้างมากแต่ด้วยความสูงของพื้นชั้นกลางที่มากกว่าทำให้การวิ่งบนทางทุรกันดารให้ความรู้สึกที่ไม่เสถียรเท่ากับรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa นะครับนอกจากนี้ในด้านของความทนทานในการใช้งานหน้าผ้าของ Hoka Evo Mafate ที่เป็นรองเท้าวิ่งเทรลสำหรับแข่งขันโดยเฉพาะจะมีหน้าผ้าที่ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นักนะครับทำให้เมื่อนำไปซ้อมเป็นประจำทุกวันหน้าผ้าอาจจะมีการฉีกขาดหรือเสียหายได้ง่ายนะครับซึ่งจะต่างจากหน้าผ้าของรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ที่มีความทนทานในการใช้งานและสามารถปกป้องเท้าได้มากกว่านะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ในวันนี้โดยรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa ถือได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ดีคู่หนึ่งในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับหวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักวิ่งหรือผู้ที่สนใจในรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa นี้นะครับและท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้าวิ่งเทรล La Sportiva รุ่น Akasa นี้เชิญคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับและในรีวิวครั้งหน้าจะเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นอะไรที่ทางเราจะนำมาทดสอบนั้นโปรดติดตามกดไลค์กด Subscribe พวกเรา Running Profile ด้วยนะครับและในวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้วิ่งให้สนุกนะครับสวัสดีครับ